นี่ก็แน่นมั้งเบาๆนี่ไข่นานเลยไข่นานเลยมันเป็นตั้งไข่นานแต่มันเราอันพวกเอามาไว้ปกตินะไม่ได้กินมาหรอกินตับแล้วสิทิศมึงจะถูกออกมาแค่จะกินน้ำหน่อยจะมีบตีบทเลยผมเพื่อนฮะสักทีใครหน่วยใหญ่ใครอยู่ทำไมขายหน่วยน้อยลุกมือลุกตีนสร้างหมาสร้างวันนี้เนี่ยใช่เลี้ยงเลี้ยงในชั้นไปเลยโอ้เลี้ยงไปเลี้ยงขนาดนั้นเลี้ยงไปเลี้ยงจะขั้นไปเลี้ยงกันปะค่อยเอาไปตั้งก่อนเลยใครตัวใหญ่เม็ดง่ายอยู่น้อยมันก็ได้เอาฝาไปลงเลยค่อยฝาไปนี่ที่ซื้อเนี่ยไปแล้วเอาไปซื้อเขาจะไปพูดเอาไปตลาดเอาไปมั่งมันมึงทำงานมึงทำงานได้ดอกกำลังคั้นมันยังอ่อนอยู่นี่คุณดูมันจะได้เห็นได้สักหน่อยมันยังเก็บลงพื้นเลยเอาดูดิครับ2 มือเนี่ยแม่อยู่2 มือเสนอมือนึงฮอดกับเสาหญ้าเอามือบ่ฮอดมาใส่เลยเนาะไม่ผมค่อยบ่มาส่งซื้อมาแข่งฮ้อนแล้วก็บ่ได้เลยเนาะก็สั่งมันนี่นะส่งมือมันบอกใหม่กะกาทีละมือบวมยังบวมมันคือความลงความกับไปเต๋อมันสุกมันละแล้วมันแน่นแล้วยังไงอันนี้บ่ได้ตัวนี้ฮะตัวได้เราไปนี่ตัวนี้ได้นี่ตั้งขึ้นงานตัวนี้เมื่อสามสิค่ำเจ้าเจอกันเด้อเจอเด้อเจ้าบ่เจอเด้อตัวนั้นเอาไว้4 อันนั้นมันเอาใส่ถุงกินเองทุนโคตรฉันบอกแม่ใครนี่ก็ได้ไปหรอไปแล้วนี่ก็แน่นมั้งแน่นมันสีดำเขียวท่านแน่นมันสีวงเขียวเลยมันยังไงมาได้หรอยังไม่ได้